ถ้าเพื่อนๆต้องการส่งออกคลิปบางส่วนในโปรเจกต์ที่เพื่อนๆกำลังตัดต่ออยู่นั้นโดยไม่ต้องส่งออกไปทั้งหมดแล้วค่อยตัดเดี๋ยววันนี้ผมพาทำแบบง่ายๆเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนุมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut เวอร์ชัน PC อีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปส่งออกคลิปบางส่วนในโปรเจกต์ที่เพื่อนๆกำลังตัดต่ออยู่เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาทำแบบง่ายๆเลยครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับให้เพื่อนๆไปที่โปรเจกต์เดิมที่เพื่อนๆกำลังตัดต่ออยู่นะครับโปรเจกต์นี้ผมก็จำลองการทำงานมานะครับว่ามีคลิปที่ผมตัดต่อไว้แล้วรวมถึงการใส่เสียงใส่สติ๊กเกอร์ใส่เอฟเฟกต์ใส่ข้อความทั้งคลิปนี้นะครับมีความยาวทั้งสิ้น1 นาที 34 วินาทีโดยประมาณแต่ว่าผมอยากจะได้ช่วงหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเต้นวิธีการทำนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้เริ่มต้นช่วงไหนนะครับเพื่อนๆเอาเมาส์ไปเลยนะครับเลื่อนไปหาตำแหน่งผมอยากจะได้ช่วงตำแหน่งนี้เป็นช่วงเริ่มต้นนะครับวิธีการให้เพื่อนๆคลิกขวาที่พื้นที่ว่างจะมีคำสั่งชื่อคำว่าช่วงนะครับจะมีคำว่าจุดในและจุดนอกรวมถึงเลือกบริเวณตามคลิปซึ่งเราจะเริ่มจากตำแหน่งนี้ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าจุดในที่เป็นตัว I นะครับสังเกตว่าด้านซ้ายมือจะเป็นสีทึบอยู่นะครับแล้วด้านขวาจะเป็นสีสว่างนั่นหมายความว่าเวลาเราส่งออกนะครับฝั่งนี้ก็จะส่งออกไปทั้งดุ้นแต่ว่าฝั่งนี้ไม่มีนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็เลื่อนไปอีกครับอยากจะได้คลิปเริ่มต้นจากตรงนี้ไปสิ้นสุดถึงตรงนี้วิธีการเหมือนเดิมเลยครับคลิกขวาเลือกคำว่าช่วงจากนั้นให้เลือกคำว่าจุดนอกสังเกตว่าด้านซ้ายก็จะทึบด้านขวาก็จะทึบส่วนที่สว่างคือส่วนที่เราต้องการส่งออกนั่นเองครับสังเกตดีๆนะครับจะมีเสียงที่โผล่เข้ามาด้วยนะครับเขาก็จะเก็บทั้งเสียงทั้งเอฟเฟกต์ต่างๆที่เพื่อนๆใส่ไปนะครับนั่นก็หมายความว่าช่วงที่เพื่อนๆเลือกก็จะส่งออกไปทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองส่งออกกันนะครับให้เพื่อนๆไปที่คำสั่งส่งออกมุมบนขวาจากนั้นเดี๋ยวตรงนี้ก็ตั้งชื่อได้เลยนะครับผมอาจจะเป็นเทสนะครับสังเกตว่าด้านล่างนะครับจะมีระยะเวลาแค่13 วินาทีก็เป็นช่วงที่เราเลือกแบบสั้นๆนั่นเองครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เลือกตำแหน่งนะครับว่าอยากจะส่งออกตรงไหนรวมถึงความละเอียดของคลิปวิดีโอตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับเสร็จแล้วก็กดส่งออกได้เลยครับก็จะมีตัวอย่างตรงนี้ให้ดูสักเล็กน้อยหนึ่งนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวมากดังนั้นเวลาส่งออกก็จะเร็วด้วยนั่นเองครับเสร็จแล้วก็กดยกเลิกนะครับจากนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะกลับไปสู่การตัดต่ออีกนะครับให้เพื่อนๆไปกดตรงคำว่ายกเลิกหรือคลิกขวาเลือกคำว่าช่วงจะมีคำสั่งยกเลิกเช่นเดียวกันนะครับจะกดตรงคำว่ายกเลิกฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้หรือจะคลิกขวาเลือกคำว่าช่วงแล้วตามด้วยคำว่ายกเลิกการเชื่อมปุ๊บเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะตัดต่อคลิปได้อีกเช่นเดียวกันนะครับการเลือกช่วงอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเลือกช่วงที่เป็นคลิปนั้นนะครับวิธีการถ้าสมมติว่าเพื่อนๆต้องการในส่วนของคลิปนี้ให้เพื่อนๆแตะที่คลิปที่ต้องการจากนั้นเลือกคลิกขวาแล้วเลือกคำว่าช่วงจากนั้นเลือกคำว่าเลือกบริเวณตามคลิปเขาก็จะเอาเฉพาะคลิปที่เพื่อนๆต้องการอยู่นะครับด้านซ้ายก็จะทึบด้านขวาก็จะทึบเราก็สามารถส่งออกเหมือนเดิมได้เลยนะครับลองส่งออกไปที่คำว่าส่งออกเสร็จแล้วก็เปลี่ยนชื่อสักเล็กน้อยนะครับเพื่อไม่ให้มันซ้ำกันด้านล่างจะบอกว่าคลิปนี้มีความยาวแค่10 วินาทีจากนั้นเราก็กดส่งออกได้เลยครับเท่านี้ก็เรียบร้อยกดยกเลิกนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปทั้ง2ที่เรากดส่งออกไปนะครับคลิปแรกสังเกตว่ามันก็มีเสียงเอฟเฟกต์เข้ามาเสียงเพลงรวมถึงมีเอฟเฟกต์คลิปวิดีโออยู่ในนั้นด้วยนะครับส่วนคลิปที่2เราเลือกเป็นเฉพาะคลิปเป็นช่วงของคลิปนะครับคลิปที่ผมอินเสิร์ตเข้ามาก็จะอยู่ในนี้หมดเลยครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะแยกคลิปเอาบางช่วงบางตอนส่งออกแล้วก็เอาไปให้
เพื่อนๆได้ดูนะครับอย่าลืมนะครับก่อนเพื่อนๆจะไปตัดต่ออีกครั้งหนึ่งให้เพื่อนๆกดคำว่ายกเลิกนะครับเราถึงจะสามารถตัดต่อคลิปได้ต่อไปนั่นเองครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการส่งออกคลิปบางช่วงบางตอนที่อยู่ในโปรเจกต์ยาวๆของเพื่อนๆที่ตัดต่อใน CapCut PC นะครับลองเอาไปใช้งานดูนะครับได้หรือไม่ได้ยังไงก็มาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ